ดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านครับต้นชาแนลเช่นเคยครับก็วันนี้พาขึ้นรถเกี่ยวศักดิ์เกษตรพัฒนาครับเจ้าช้างไวไฟครับก็มาดูมุมมองคนขับบ้างครับต้นชาแนลครับเอาลงเมื่อไหร่เนี่ยฮะเดี๋ยวเอาลงเมื่อไหร่ลงเย็นนี้เลยภาษาอังกฤษใช่ไหมครับผมภาษาอังกฤษใช่ไหมใช่ครับต้นชาแนลมีรูปโปรไฟล์เป็นชื่อต้นสีน้ำเงินอะไรเหม็นหิวอะไรอ่ะมันมีอะไรไหมเลยเป็นไรครับเหมือนได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไหม้แต่โชเฟอร์กำลังเดินดูจะลงไปดูข้างล่างครับว่าเป็นไรโอ้ดินมันตันโอ้มันมีแต่ดินงี้เนาะมีแต่ดินเว้ยวันไหนมันได้เกี่ยวอะไรกันไม่ได้เกี่ยวกับเขาในถังก็มีไม่เท่าไรเลยนะครับดินมันเข้าไปพันกับเกลียวแล้วก็มันติดครับเดี๋ยวเอาถุงมาใส่ข้าวตรงนั้นครับฝั่งโน้นครับนี่ครับไม่ใช่เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวดินครับแก้ผ้าใครเจ้าของเพลงคุณติดบึ้งติดมาเลยเอาดินออกไหมดินทิ้งเปิดปากไอ้นี่เลยเปิดปากเลยหมุนมาหมุนอีกหมุนมาลูกพี่หมุนให้มันจริงไปเลยเป็นล้างเพี้ยน
แล้วเดี๋ยวหมุนมาไหม หมุนเลยแต่อุดไม่หมุน ถ้าพูดไม่ออกเองเลยออกเสียงยัง เดี๋ยวอีกนิดนึง ทำหมุนมาแล้วหมุนกลับคืน เจ้าล้มแล้วแหละน่าจะปั่นขึ้นละฮะ หลายยัง ลงมาแล้วหลวมแล้วหมดแล้ว หลายยัง หลายแล้ว อีกยัง2 อึบเพราะว่าในนี่มันหลายเนี่ยมันคลายในสามเหลี่ยมเนี่ยมาก สามเหลี่ยมทองคำเปิดมือในหนามหมดเลย เปิดมือดินฉักไว้เปิดจารบีเนี่ยอาจารบีเป็นแปลอะไรก็บอกเลย ได้นี่เอารูปหน่อยก็ไม่ได้นะแล้วนี่ต้องเกี่ยวไล่ละ800โขก800เกี่ยวสักพักเก็บตังค์หาตังค์ไม่เจอ อะไรหายหมดเลยตัวเดียวนี้ตัวเดียวอะไรหายหมดเลย เกี่ อ่ะ ยวพอเกี่ยวเสร็จที่นี่หาเงินไม่เจอที่นี่เอาแล้ว เอาทิ้งนะนี่เนาะถ้าอุดเนี่ย แกเขาโทรมาแล้วจะจ่ายค่ามัดจำอยู่ตัวละ100,000 หมดเลย ได้แกบอกแล้วเอามา3 ตัวก็300,000 ปลาก็น่าจะประมาณ3 เม็ด ไปไหนเราป่าไปไหนอันนี้ผมจะเบรกไปยังไง วางใส่รถเกี่ยวตรงไหนก็ได้ ว่ามีเท่าไหร่เนาะ มึงจะจะหมุรถดูนะ จ่ายอย่างนั้นได้หลักสมัยโมติเลยอันนี้ลบจะได้จัง เนาะหมุนนี่กินทันไถนาตรงนี้ดำ ว่าแต่ผมไถนาบ่เรียบไหนน่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดดูครับไปแล้วเนี่ย มันไม่หมุน มันก็กู้อีกเดี๋ยวเอาใหม่ไปจ่ายนี่อ่อนอันนี้หมุนนะเดี๋ยวเอา เอามานิดเดียว มือออก มือเข้า เอาเลย เข้าออกยังไม่หมดครับ มุดนี่นะ เอามันเยอะถูกวะ ข้อนี้นี่ปลอดภัยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวโยนนี่ใส่ ย ก่อน กตรงนี้อันนี้ เทใส่ก่อนเอาเทนะ เทบนนี่แหละเอ้านี่นะนี่กระสอบใส่ไง เทเข้าตู้นี้ เทกระตู้เลยไม่มีการ ด้านจับก้อยเขาแค่จับก้อยเขาไปละ
ก็แกะดินที่ติดท่อส่งข้าวออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวต่อครับ